4 สัญญาณไฟที่ควรรู้เมื่อขับตามหลังรถบรรทุก 1. เปิดไฟสูงจังหวะที่เรากำลังแซงหมายถึงให้เราเห็นทางได้ชัดขึ้น 2. เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาสลับกันหมายถึงห้ามแซง 3. เปิดไฟเลี้ยวซ้าย 2-3 วินาทีหมายถึงทางข้างหน้าว่างให้เราแซงขวาไปได้ 4. เปิดไฟเลี้ยวขวา 2-3 วินาทีหมายถึงยังแซงขวาไม่ได้ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งหรือมีรถสวนมา